เรามาดูต่อประเด็นต่อไปนะครับ ก็คือประเด็นของพหุนามหารด้วยเอกนามหรือเราจะเรียกว่าพหุนามหารด้วยพหุนามก็ได้เรามาดูลักษณะโจทย์นะครับพหุนามหารด้วยเอกนามเราสามารถเขียนแยกตัวส่วนได้ครับน้องเขียนแยกตัวส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็น 12a กำลัง 3ส่วนด้วย 6a กำลัง 2มันจะกลับกับตอนป .4 น้องตอนป .4 ป .5 เนี่ยส่วนเท่ากันเอาเศษมาลบกันวันนี้น้องเจอตัวเศษมันลบกันอยู่น้องสามารถเขียนในรูปส่วนเท่ากันลบกันอยู่เห็นไหมนี่คือเขาเรียกว่าพหุนามหารด้วยเอกนามน้องๆครับ12หารด้วย6นะครับมันจะออกมาเป็น 2a ลบ4แบบนี้น้องพหุนามหารด้วยเอกนามต่อไปนะครับข้อที่215x กำลัง 3ลบ 6x กำลัง 2ส่วนด้วย 3x กำลัง 2ครับใครเข้าใจแล้วลองเขียนแยกส่วนดูแยกตัวส่วนตัวนี้มันก็จะกลายเป็น 15x กำลัง 3ส่วนด้วย 3x กำลัง 2ลบด้วย 6x กำลัง 2ส่วนด้วย 3x กำลัง 2ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น15หารด้วย3ได้อะไร5แล้วตามมาด้วย x กำลัง 1 6หารด้วย3ได้2โอเคใครไม่เข้าใจครับ2ข้อแรกใครเข้าใจแล้วลองดูข้อ3นะครับดูเครื่องหมายด้วยนะบางทีเนี่ยตัวหารเนี่ยมันเป็นจำนวนลบเช่นข้อ3น้องๆครับลบ 7x กำลัง 3บวก 9x กำลัง 2ส่วนด้วยลบ x กำลัง 2ครับเรากำลังจะเขียนแยกส่วนนะครับแยกส่วนกลายเป็นลบ 7x กำลัง 3หารด้วยลบ x กำลัง 2บวก 9x กำลัง 2หารด้วยลบ x กำลัง 2ทำความเข้าใจลบหารด้วยลบได้อะไรครับลบหารด้วยลบได้บวกมันก็จะกลายเป็น 7x บวกหารด้วยลบได้ลบ 9 7x ลบ 9นี่คือข้อ3 7x ลบ 9นี่คือข้อ3ต่อไปนะครับข้อ4 27y กำลัง 5แค่นี้3พจน์แล้วนะครับตัวตั้งเป็น3พจน์ครับตัวหารเป็นพจน์เดียวเหมือนเดิม 3y กำลัง 3ข้อตะกี้หลายคนอาจจะงงนะลบหารด้วยลบได้บวกไงแล้วบวกหารด้วยลบได้ลบไงน้อง x กำลัง 2 x กำลัง 2ก็ตัดกันหมดไปนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อ3ถึงตอบ 7x ลบ 9ใครไม่เข้าใจถามนะครับ3พจน์ก็ทำเหมือน2พจน์นั่นแหละน้องทำเหมือนกันเลยนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร 27y กำลัง 5ส่วนด้วยอะไรครับ 3y กำลัง 3บวก 9y กำลัง 4ส่วนด้วย 3y กำลัง 3ลบ 3y กำลัง 3ส่วนด้วย 3y กำลัง 3ตัวนี้ก็ออกมาเป็น 9y กำลัง 2 9y กำลัง 2บวก 3y ลบ 1 9y กำลัง 2บวก 3y ลบ 1นี่คือข้อ4ใครไม่เข้าใจถามนะครับต่อไปข้อ5ครับเอกนามหารด้วยเอกนามเลยลุยเลยครับธรรมดาในข้อ5
4 ข้อแรกมีประเด็นไหนไม่เข้าใจถามนะครับข้อ 5 เรียนแล้ว 7 x กำลัง 2 y 7x กำลัง 2y โอเคนะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับลบหารด้วยลบได้บวก x กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 1 ได้ x กำลัง 3 y กำลัง 6 หารด้วย y กำลัง 4 ได้ y กำลัง 2 และ z กำลัง 2 หารด้วย z ได้ z กำลัง 1 ครับนี่คือข้อ 6 ครับใครไม่เข้าใจถามต่อไปข้อ 7 นะครับเขียนแยกส่วนเองลองดูข้อ 7 ครับเขียนแยกส่วนเองเลยลองเขียนเองเลยนะครับมันจะออกมาเป็น7 z กำลัง 7 บวกด้วย x y เก่งมากบางคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับคือบางคนเนี่ยเขาคิดในใจบรรทัดแยกส่วนเนี่ยนะเขาอาจจะตัดไปในใจเลยแล้วเขาก็เอาแต่ละพจน์เนี่ยไปหารตัวหารเขาหารในใจเลยบางคนนะครับเพื่อนเราบางคนก็เลยคิดเร็วนะครับลองฝึกดูครับใครจะลองบอกว่าคิดในใจแล้วก็ตอบลองดูนะครับจะได้คล่องเหมือนเดิมเลยนะครับทำไปเรื่อยนะครับข้อ 8 เท่าไหร่น้องลบ 9อะไรครับ b 4 กำลัง 2 4 กำลัง 2เหตุผลเพราะ 4 กำลัง 3 หารด้วย 4 กำลัง 1 ได้ 4 กำลัง 2ข้อ 8 ครับลบหารด้วยลบได้บวก10หารด้วย 5 ได้อะไร2ลบ 9 b 4 กำลัง 2 บวก 2ทำความเข้าใจต่อไปนะครับข้อ 9 3m กำลัง 3 หารด้วยลบ 3m ได้ลบ m กำลัง 2ลบหารด้วยลบได้บวก 9 หารด้วย 3 ได้ 3m n 12 หารด้วยลบ 3 ได้ลบ 4 n กำลัง 3ข้อ 9ต่อไปข้อ 10 นะครับตัวหารเป็นลบนะครับอะไรครับลบ p เก่งมากลบคูณลบหารด้วยลบบวก 9 q กำลัง 2ลบ 16 หารด้วยลบ 4 ครับบวก 4 p กำลัง 2เยี่ยมมากต่อไปครับข้อที่ 11x กำลัง 6 หารด้วย x กำลัง 3 ได้ x กำลัง 3ลบหารด้วยบวกได้ลบ 6 หารด้วย 3 ได้ 2 x กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 3 ได้ x กำลัง 1ลบ 3 x กำลัง 3 หารด้วย 3 x กำลัง 3 ได้ 1 ได้ 1 ได้ 1ต่อไปข้อ 12 ครับตัวหารเป็นลบครับ2 หารด้วยลบ 1 ได้ลบ 2a กำลัง 2 หารด้วย a ได้ a กำลัง 1พจน์ที่ 2 ครับลบหารด้วยลบได้บวก a กับ a ตัดกันเหลือ b พจน์ที่ 3 ครับลบหารด้วยลบได้บวกเหลือ 3a หมดไปเหลือ c ครับทำความเข้าใจต่อไปนะครับข้อที่ 13 ครับ 13เป็นไงต้องคิดในใจนะครับบวกหารด้วยลบได้ลบ a กำลัง 2b กำลัง 4ลบหารด้วยลบเป็นบวกเก่งมาก a กำลัง 7 หารด้วย a กำลัง 3 ได้ a กำลัง 4b กำลัง 1บวกหารด้วยลบได้ลบ 8b เพราะ b กำลัง 3 หารด้วย b กำลัง 2ไงได้ b กำลัง 1
ถ้าพอเข้าใจต่อไปนะครับน้องๆครับข้อที่24ได้อะไร9x กำลัง2 y กำลัง2ผลที่2ครับบวก 3x y บวก 3x y แล้วอะไรครับลบ1ข้อ24ผ่านเปิดหน้าต่อไปนะครับหน้า25ข้อ1715 16เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับยังเหมือนเดิมเลยลุยเลยครับตั้งแต่ข้อ17ในหน้าที่25นะครับมีใครจะถามบ้างครับประเด็นนี้พหุนามหารด้วยเอกนามปึ๊บหน้าที่5ข้อที่17ครับได้อะไรครับ x บวก 2y 18ครับ a กำลัง2บวก2 a กำลัง2บวก2ใครจับทางไม่ได้บ้างครับเอาตัวหารเนี่ยไปหารแต่ละพจน์ของตัวตั้งได้เลยใครจับทางยังไม่ได้ถามได้นะครับข้อ19 4x กำลัง2ลบ2 20ครับ x กำลัง2 20คือ x กำลัง2 x กำลัง2ครับบวกอะไรครับบวก y เฉย x หมดไปเพราะ x กำลัง1หารด้วย x กำลัง1หมดไป y กำลัง2หารด้วย y ได้ y กำลัง121นะครับ 4a กำลัง3ลบ 3a 22ครับ x กำลัง2ลบ1ส่วน10โอ้ข้อนี้แปลกหน่อยเพราะว่าข้อ22สัมประสิทธิ์มันเป็นลบ1นะด้านบนเดี๋ยวครูเขียนโจทย์นิดนึงข้อ22 10x กำลัง 3y ลบ xy กำลัง2ส่วนด้วย 10xy บางคนคิดในใจงงครูอธิบายให้ฟังน้องครับ10กับ10ตัดกันหมดไปเอาแต่พจน์มาหารนะเดี๋ยวบางคนว่าอันนี้ทำไมมันลบอยู่แล้วก็เอามาตัดทอนได้ด้วยไม่ใช่นะคือถ้าเราเขียนแยกส่วนนี่คือวิธียาวๆเขียนแยกส่วนแบบนี้ครับเขียนแยกส่วนแบบนี้ครับนี่เขียนแยกส่วน10หารด้วย10ได้1 x กำลัง3หารด้วย x กำลัง1ได้ x กำลัง2ครับ y กับ y ตัดกันหมดไปนี่แล้วเหตุผลที่มันกลายเป็นเศษ1ส่วน10เพราะไอ้ตัวนี้ไม่เขียนคือ1เป็นลบเศษ1ส่วน10 x กับ x ตัดกัน y กำลัง2หารด้วย y หรือ y ได้ไงแต่ว่าตะกี้ครูเขียนโจทย์ก่อนเพื่ออธิบายเศษ1ส่วน10ก่อนโอเคใครไม่เข้าใจถามนะครับข้อ22คำตอบคือ x กำลัง2ลบเศษ1ส่วน10y เห็นไหมเศษ y ส่วน10ก็ได้เก่งมากครับหรือใครจะตอบนี้ก็ได้ครับ x กำลัง2ลบ y ส่วน10เท่ากันเศษ1ส่วน10y หรือ y ส่วน10ก็ได้ต่อไปนะครับน้องจะเป็นข้อที่23ลองคิดดู23แยกส่วนเหมือนเดิมนะครับมันจะกลายเป็น 4x บวก 3y 24ครับ x y กำลัง2บวก x กำลัง 2y ใครไม่เข้าใจบ้าง24 25ครับ2ax ลบ x กำลัง2ax ลบ x กำลัง2ต่อไปข้อ26นะครับอะไรครับ
5x กำลัง3บวกหารด้วยลบได้ลบ y กำลัง3 5x กำลัง3ลบ y กำลัง3ครับนี่คือข้อ26เห็นไม่เข้าใจต่อไป27นะครับลบหารด้วยลบได้บวก24หารด้วย8ได้3a กำลัง1บวกหารด้วยลบลบหารด้วยลบได้บวกเก่งมาก28ครับ3m กำลัง 2n กำลัง4ลบ 5n นะครับเดี๋ยวเราฝากการบ้านในคลิปนี้นิดนึงนะครับเปิดหน้า26นะครับการบ้านในคลิปนี้ข้อ29ถึงข้อ36ลองทำนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมาเฉลย8ข้อแล้วก็จะมาสอนการหารพวกนามด้วยพวกนามแบบที่ดึงตัวร่วมแล้วก็หารแล้วก็ตัดทอนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ